เมื่อคุณเชื่อว่าคุณมีโชคคุณก็จะมีโชคนี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเองเรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับความมีโชคของคนครับว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะฮะเอาละเรามาเริ่มกันเลยฮะว่าเรื่องราววันนี้จะเป็นยังไงนะครับคือมีคำกล่าวหนึ่งนะฮะที่กล่าวว่าคนที่เชื่อในเรื่องโชคเท่านั้นนะฮะถึงจะเป็นคนที่มีโชคอาจจะมีบางคนที่ไม่เชื่อในคำกล่าวนี้และอาจจะมีบางคนที่เชื่อในคำกล่าวนี้แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นนะลองฟังคลิปนี้ให้จบนะผมคิดว่าน่าจะได้ไอเดียที่เป็นประโยชน์กับชีวิตไม่มากก็น้อยนะครับก่อนไปต่อนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Strategic Man ด้วยครับและความเชื่อในโชคลาภเนี่ยมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้อย่างไรนะฮะลองมาฟังเรื่องราวของชายที่มีชื่อว่าริชาร์ดเบนสันนะมหาเศรษฐีแสนล้านเจ้าของอาณาจักรธุรกิจเวอร์จินที่เริ่มต้นจากธุรกิจจัดจำหน่ายแผ่นเสียงทางไปรษณีย์ชีวิตของริชาร์ดเนี่ยเกี่ยวข้องกับความมีโชคมาโดยตลอดครับในหลากหลายรูปแบบเช่นเขาผ่านประสบการณ์เฉียดตายมาหลายครั้งยกตัวอย่างเช่นในปี 1970 เขาและภรรยารอดชีวิตจากเหตุการณ์เรืออับปางนะด้วยการกระโดดลงจากเรือที่กำลังเจอพายุถล่มแล้วก็ว่ายน้ำเข้าฝั่งนะฮะในการทำธุรกิจเนี่ยเขาก็มีโชคครับคือเพลงแรกในอัลบั้มแรกที่สตูดิโอบันทึกเสียงของเขาเนี่ยที่มีชื่อว่า Virgin Records นะถูกใช้เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง The Exorcist นะและมียอดขายเกือบ20 ล้านชุดจนถึงปัจจุบันครับต่อมาเนี่ยริชาร์ดเนี่ยได้ตัดสินใจในแบบที่คนอื่นคิดว่าเขาบ้าครับจากการตัดสินใจเปิดตัวสายการบินที่มีชื่อว่า Virgin Atlantic แม้แต่ธนาคารนะฮะถึงขั้นขู่เขาว่าจะปิดกิจการของเขาถ้าเขาดื้อรั้นที่จะเปิดนะครับแต่ณปัจจุบันนะสายการบินของเขาเนี่ยมีรายได้รวมสูงสุดเป็นประวัติการที่ 3.1 พันล้านปอนด์นะในปี 2023 ที่ผ่านมานะครับชีวิตของริชาร์ดแบนสันเนี่ยเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและเต็มไปด้วยการวัดดวงนะแต่เขามักโชคดีเสมอนะครับในปี 2014 นะมีคนถามเขาว่าโชคสำคัญแค่ไหนในการสร้างธุรกิจนะฮะและริชาร์ดเบรนสันเขาก็ตอบว่าผมคิดว่าโชคมีส่วนสำคัญอย่างแน่นอนเพราะมีผู้คนมากมายที่ทำงานหนักมากแต่ไม่ประสบความสำเร็จแต่คุณคงรู้จักสุภาษิตเก่าที่ว่าการทำงานหนักการตัดสินใจที่ถูกต้องคุณสามารถสร้างโชคของตัวเองได้ผมคิดอย่างนั้นครับแต่โชคก็มีส่วนสำคัญเช่นกันผมโชคดีที่รอดชีวิตจากการเดินทางด้วยบอลลูนล่องเรือและสิ่งไร้สาระอื่นๆมากมายในชีวิตดังนั้นผมจึงเกิดมาภายใต้ดวงดาวแห่งโชคนี่คือคำพูดของริชาร์ดแบนสันครับริชาร์ดแบนสันเนี่ยไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงเพียงคนเดียวที่บอกว่าโชคเข้าข้างพวกเขาแต่ทำไมโชคจึงช่วยผู้คนเหล่านี้เขาเป็นคนโชคดีกว่าคนอื่นหรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างเบื้องหลังความมีโชคนั้นเช่นความยืดหยุ่นเมื่อเผชิญกับอุปสรรคหรือการมีวิสัยทัศน์คำถามไม่ได้อยู่ที่ว่าโชคมีอยู่จริงหรือไม่แต่อยู่ที่ว่าเพื่อนๆคิดว่ามันมีอยู่จริงหรือไม่ในปี 2014 เจมส์ไลน์แห่งมหาวิทยาลัยมิสซูรีสเตทประเทศสหรัฐอเมริกาได้วิจัยในหัวข้อระดับความเชื่อในโชคมีผลอย่างไรต่อความมั่นใจในการสร้างและควบคุมแรงจูงใจพฤติกรรมและสภาพแวดล้อมทางสังคมของคนคนหนึ่งที่จะพาเขาไปสู่ความสำเร็จโดยในการวิจัยนี้มีกลุ่มเป้าหมายเป็นนักศึกษาจำนวน171คนที่ต้องตอบแบบสอบถามจำนวน3แบบสอบถามแบบสอบถามที่1เพื่อวัดระดับความเชื่อเกี่ยวกับโชคลางที่นักศึกษาแต่ละคนมีอยู่ก่อนที่จะเข้ามาทำงานวิจัยนี้แบบสอบถามที่2เพื่อวัดระดับความเชื่อเกี่ยวกับประสบการณ์ความโชคดีที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาและแบบสอบถามที่3นะครับเพื่อวัดระดับความรู้สึกว่ามีอำนาจตัดสินใจในชีวิตของตนเองมากน้อยเพียงใดต่อจากนั้นนักศึกษาทั้งหมดได้รับมอบหมายให้ทำนายผลลัพธ์ของการโยนเหรียญด้วยคอมพิวเตอร์30ครั้งโดยเลือกหัวหรือก้อยหลังจากโยนเหรียญแต่ละครั้งคอมพิวเตอร์จะให้ข้อเสนอแนะที่เป็นเท็จเกี่ยวกับประสิทธิภาพของพวกเขากล่าวอีกในหนึ่งไม่ว่าผู้เข้าร่วมจะเดาอะไรก็ตามก็ไม่มีผลต่อผลลัพธ์คอมพิวเตอร์จะทำให้ผู้เข้าร่วมทุกคนชนะการโยนเหรียญ15ครั้งพอดี
จากการโยน30ครั้งไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนั่นคือคอมพิวเตอร์จะทำให้ทุกคนมีความโชคดีเท่ากันอย่างไรก็ตามคอมพิวเตอร์จะเปลี่ยนแปลงประเภทของข้อเสนอแนะที่ผู้เข้าร่วมแต่ละคนได้รับออกเป็น3รูปแบบดังนี้ 1. มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นในการโยนเหรียญคือคาดเดาได้อย่างถูกต้อง5ครั้งจากการโยนเหรียญ15ครั้งแรกและค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆจนสามารถคาดเดาได้อย่างถูกต้อง10ครั้งจากการโยนเหรียญ15ครั้งสุดท้าย 2. มีประสิทธิภาพแย่ลงคือคาดเดาได้อย่างถูกต้อง10ครั้งจากการโยนเหรียญ15ครั้งแรกแต่ค่อยๆแย่ลงเรื่อยๆจนสามารถคาดเดาได้อย่างถูกต้อง5ครั้งจากการโยนเหรียญ15ครั้งสุดท้ายและรูปแบบที่3ก็คือเป็นข้อเสนอแนะที่คอมพิวเตอร์สุ่มให้ในหลากหลายรูปแบบหลังจากการทดลองนะครับผู้เข้าร่วมแต่ละคนได้รับคำถาม2คำถามครับคำถามที่1ก็คือพวกเขาเชื่อว่าคาดเดาได้อย่างถูกต้องกี่ครั้งจากการโยนเหรียญ30ครั้งแรกและคำถามที่2ก็คือพวกเขาเชื่อว่าคาดเดาได้อย่างถูกต้องกี่ครั้งจากการโยนเหรียญ30ครั้งต่อไปจากนั้นผู้เข้าร่วมจะต้องทำปริศนาที่ท้าทายสมองโดยต้องระบุคำถึง8ตัวอักษรที่มีตัวอักษรตั้งแต่2ถึง8ตัวให้ได้มากที่สุดจากชุดตัวอักษร8ตัวที่กำหนดโดยก่อนทำปริศนาเนี่ยพวกเขาถูกขอให้กำหนดเป้าหมายเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับของคำทั้งหมดที่เป็นไปได้ที่พวกเขาต้องการค้นหานักวิจัยได้สังเกตว่าผู้เข้าร่วมแต่ละคนเนี่ยระบุคำได้กี่คำและแต่ละคนใช้เวลากับงานนั้นเท่าไหร่สิ่งที่นักวิจัยพบก็คือเข้าร่วมที่มีความเชื่อมั่นในโชคอย่างมั่นคงและได้รับคำติชมแบบแย่ลงจำคำทำนายการโยนเหรียญที่ถูกต้องได้มากกว่ายิ่งไปกว่านั้นผู้เข้าร่วมที่มีความเชื่อมั่นในโชคสูงซึ่งได้รับคำติชมแบบแย่ลงเนี่ยตั้งเป้าหมายสำหรับปริศนาที่สูงขึ้นและอุทิศเวลาให้กับมันเนี่ยมากกว่าผู้เข้าร่วมที่มีความเชื่อมั่นในโชคสูงซึ่งได้รับคำติชมแบบสุ่มผลการวิจัยพบว่าคนที่เชื่อในโชคและได้รับคำติชมเชิงลบหรือแบบแย่ลงเนี่ยมักจะเชื่อว่าตนเองทำนายถูกมากกว่าคนอื่นและพวกเขายังตั้งเป้าหมายที่สูงขึ้นและใช้เวลามากขึ้นในการทำปริศนาสาระสำคัญของงานวิจัยก็คือนักวิจัยสรุปว่าการเชื่อในโชคสามารถเพิ่มความมั่นใจในการควบคุมผลลัพธ์ในอนาคตการรู้สึกโชคดีจะเปลี่ยนมุมมองของเราเกี่ยวกับความสามารถของเราและจากการศึกษาวิจัยบางกรณีพบว่าความเชื่อว่าตนเองโชคดียังเปลี่ยนประสิทธิภาพการทำงานของเราอีกด้วยนอกจากนั้นนะครับงานวิจัยบางงานวิจัยเนี่ยพบว่าความเชื่อที่เป็นเรื่องงมงายเนี่ยช่วยให้ผู้คนในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนคลายความวิตกกังวลและความเครียดได้อีกการศึกษาหนึ่งนะครับแสดงให้เห็นว่าการคลายความเครียดจากความเชื่อหรือพิธีกรรมที่เป็นเรื่องงมงายเนี่ยจะช่วยเพิ่มประสิทธิผลในตนเองของบุคคลนั้นได้ยกตัวอย่างเช่นนักฟุตบอลที่รู้สึกประหม่าเกี่ยวกับเกมใหญ่ๆที่เขาจะต้องเข้าไปแข่งขันเนี่ยอาจจะมีความเชื่องมงายเกี่ยวกับความโชคดีที่ได้สวมถุงเท้าที่ประดับด้วยเครื่องรางตามการศึกษาวิจัยนะครับการสวมถุงเท้าเนี่ยจะทำให้ผู้เล่นรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นและเพิ่มการรับรู้ถึงการควบคุมประสิทธิภาพของตนเองในเกมได้มากขึ้นหากคุณคิดว่าการเชื่อในโชคเป็นเรื่องไร้เหตุผลจงรู้ไว้ว่าการศึกษาวิจัยเหล่านี้ไม่ได้บอกว่าโชคมีอยู่จริงการศึกษาวิจัยเหล่านี้เพียงแสดงให้เห็นว่าผู้ที่เชื่อในโชคเชื่อว่าตนเองจะมีโชคจะมีประสิทธิภาพในตนเองเพิ่มขึ้นซึ่งอาจเปลี่ยนผลลัพธ์ของการกระทำของพวกเขาได้แม้ว่าการศึกษาวิจัยในปี 2014 ที่พูดไปข้างต้นจะแสดงให้เห็นว่าที่เชื่อในโชคลาภจะมีประสิทธิภาพในตนเองเพิ่มขึ้นในการไขปริศนาหลังจากโชคดีจากการโยนเหรียญแต่ยังแสดงให้เห็นอีกด้วยว่าผู้ที่ไม่เชื่อในโชคลาภจากการโยนเหรียญจะมีประสิทธิภาพในตนเองลดลงในการไขปริศนามีนักวิชาการบางคนนะครับกล่าวว่าไม่ว่าคนคนหนึ่งจะเชื่อในโชคหรือจะเชื่อในเหตุผลก็ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องงมงายทั้งสิ้นนั่นคืองมงายในโชคหรือว่างมงายในความมีเหตุผลโดยรวมแล้วผู้ที่คิดว่าตนเองโชคดีอาจรู้สึกมั่นใจมากขึ้นในการทำสิ่งหนึ่งและการเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆเนื่องจากพวกเขามีความคาดหวังที่สูงขึ้นสำหรับผลลัพธ์เชิงบวกริชาร์ด แบรนสัน
เคยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวไว้ว่าบางครั้งคนเรามันก็ต้องเสี่ยงกันบ้างแต่คุณต้องกล้าตัดสินใจและบางครั้งคุณก็เกือบจะต้องเดิมพันทุกอย่างริชาร์ด แบรนสันเคยกู้เงินจำนองบ้านเป็นหลายครั้งเพื่อระดมทุนสำหรับธุรกิจของเขาให้เหตุผลในเรื่องนี้ว่าผมเชื่อจริงๆว่าถ้าบางสิ่งมีความสำคัญมากพอก็กล้าเดิมพันมันด้วยบ้านของผมหากริชาร์ด แบรนสันไม่รู้สึกโชคดีเขาจะเสี่ยงเปิดสายการบินในอุตสาหกรรมที่อิ่มตัวและซับซ้อนหรือว่าเริ่มต้นธุรกิจอื่นๆมากมายของเขาหรือไม่คำตอบคือบางทีอาจจะไม่อย่างไรก็ตามนะครับมีความเป็นไปได้ที่เราจะพึ่งโชคจนปล่อยให้โชคชะตาเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของเราการศึกษาเนี่ยแสดงให้เห็นว่าการรับรู้ความสามารถของตนเองและเชื่อว่าจะควบคุมความสามารถนั้นได้มีความสัมพันธ์กันและส่งผลต่อการตอบสนองสถานการณ์ต่างๆของคนคนหนึ่งคนที่มีความเชื่อว่าการตัดสินใจและความพยายามส่วนตัวของตนเองเป็นแนวทางหลักในชีวิตพวกเขามักจะมีประสิทธิภาพในตนเองสูงกว่าโดยมองว่าตนเองเป็นแรงผลักดันเบื้องหลังความสำเร็จของตนเองส่วนคนที่มีความเชื่อว่าทุกสิ่งในชีวิตของเขาเป็นผลมาจากปัจจัยภายนอกเช่นโชคชะตาสถานการณ์โดยโชคเหล่านี้เป็นตัวกำหนดเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตพวกเขาซึ่งอาจทำให้ประสิทธิภาพในตนเองของพวกเขาลดลงเพราะว่าเขาเชื่อแบบนั้นความเชื่อที่กล่าวไปข้างต้นนะครับทั้งสองความเชื่อมีบทบาทสำคัญในการกำหนดผลลัพธ์ในชีวิตคนที่รู้จักตนเองรู้จักจุดแข็งของตนเองและเชื่อในความสามารถนั้นมีความเกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ทางจิตใจตลอดจนความสำเร็จในมิติต่างๆของชีวิตแต่ข้อเสียก็คือคนที่เชื่อในตนเองสูงอาจจะยากที่จะยอมรับคำตำหนิหากสิ่งที่เขาทำมันไม่เป็นไปตามแผนในทางตรงกันข้ามคนที่เชื่อว่าชีวิตของเขาถูกควบคุมจากปัจจัยภายนอกก็จะปล่อยวางสิ่งต่างๆได้ง่ายเพราะจะบอกตนเองว่าสิ่งเหล่านั้นอยู่นอกเหนือการควบคุมของเขาความน่าสนใจของมันก็คือมันอยู่ที่ว่าเราจะทำให้สองสิ่งมันสมดุลกันได้อย่างไรนั่นคือการค้นหาจุดกึ่งกลางที่เหมาะสมโดยการเริ่มต้นที่การยอมรับในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้แต่เชื่อในสิ่งที่เราควบคุมได้การเชื่อว่าเรามีโชคกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้มากเกินไปจะทำให้เกิดความเสี่ยงมากเกินไปนะครับเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในโลกแห่งจินตนาการเหมือนกับในหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ที่จิบน้ำแห่งความโชคดีแล้วก็สามารถทำให้บรรลุเป้าหมายที่ต้องการได้การเชื่อในโชคสามารถเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการเพิ่มความมั่นใจและแรงจูงใจของคุณมันสามารถเตรียมคุณให้พร้อมรับมือกับความท้าทายทัศนคติเชิงบวกซึ่งอาจนำไปสู่ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นได้เอาละครับเรามาสรุปบทความในคลิปนี้กันนะครับริชาร์ด แบรนสันซึ่งเป็นมหาเศรษฐีและเจ้าของเวอร์จินมีชีวิตที่ผจญภัยและเสี่ยงโชคหลายครั้งเขาเชื่อว่าโชคมีบทบาทในความสำเร็จแต่การทำงานอย่างทุ่มเทและการตัดสินใจที่ถูกต้องจะช่วยสร้างโชคได้นอกจากนั้นงานวิจัยแสดงให้เห็นว่าความเชื่อในโชคช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของตนเองและความมั่นใจในการเผชิญกับงานที่ท้าทายอย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าโชคจะมีผลต่อความสำเร็จแต่ถ้าหากการพึ่งพาโชคมากเกินไปก็อาจเป็นอันตรายการสร้างโชคของตัวเองผ่านการทำงานแบบทุ่มเทและความเชื่อมั่นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับความสำเร็จในระยะยาวเอาละครับพอดแคสต์นี้น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับกับทุกท่านนะครับก่อนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Strategic Man ด้วยนะครับและขอให้ทุกท่านมีความสุขประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องตามที่ท่านตั้งเป้าหมายไว้ครับสวัสดีครับแล้วเรามาพบกันใหม่ในพอดแคสต์ต่อไปนะครับ